ทุกอย่างที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับรูปร่างของเราเริ่มที่ทัศนคติไม่ว่าตอนนี้จะหนักเท่าไหร่อยากลดกี่กิโลใช้วิธีไหนอยู่หรือพยายามลดน้ำหนักมาแล้วกี่ครั้งไม่สำคัญมันมีวิธีคิดให้ผอมอยู่ความสัมพันธ์ระหว่างทัศนคติกับร่างกายเวลามีความคิดลบกับร่างกายเช่นไม่ชอบรูปร่างตัวเองมันก็จะรู้สึกไม่ดีเห็นทีไรผิดหวังทุกทีรับไม่ได้ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้การกระทำมันก็จะออกมาในแนวเอ็กซ์ตรีมฝืนทรมานหักโหมซึ่งไม่มีใครสามารถทำได้ในระยะยาวไม่ว่าจะอยากผอมขนาดไหนก็ตามไม่ยั่งยืนและไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการหรือบางคนอดทนลดได้นะแต่ก็กลับมาอ้วนใหม่ในที่สุดซึ่งก็จะทำให้มีความคิดลบกับร่างกายต่อไปพยายามแล้วพยายามอีกทำทุกวิถีทางหลายรอบจนหมดใจและอาจมีความคิดว่าชาตินี้คงต้องอ้วนตลอดไปทางแก้คือต้องเปลี่ยนที่สาเหตุจุดกำเนิดของมันคือความคิดของเราแต่เฟิร์นเธอพูดง่ายจะให้เราคิดอย่างอื่นได้ยังไงในขณะที่เราอ้วนอยู่อย่างนี้ไม่ได้บอกให้แซงว่าผอมแล้วหลอกตัวเองไปเรื่อยๆแต่เราสามารถมีความคิดกับร่างกายที่ดีขึ้นได้นิดนึงเช่นลองคิดว่าอยากดูแลตัวเองก็จะรู้สึกดีขึ้นทันทีการกระทำก็จะออกมาในแนวแบบเทคแคร์สุขภาพดีแล้วก็จะสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำและได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในระยะยาวซึ่งก็จะยิ่งทำให้มีทัศนคติที่ดีกับตัวเองไปเรื่อยๆกลายเป็นคนที่มีนิสัยรูปร่างดีแฮปปี้และชอบตัวเองเป็นตัวตนใหม่ของเรามีวิดีโอที่เกี่ยวกับการกระทำแบบเทคแคร์สุขภาพดีอยู่มากมายวิธีการกินอะไรเท่าไหร่เริ่มต้นออกกำลังกายยังไงและบางทีเวลาทำแอคชั่นพวกนี้มันก็อาจทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเองทำให้เราเข้ามาอยู่ในวงจรทัศนคติบวกและเวิร์กพอสมควรแต่ถ้ายังมีความคิดลบกับร่างกายอยู่เป็นส่วนใหญ่สมมติไม่ชอบตัวเองวงจรลบมันก็ยังทำงานอยู่ยังมีการกระทำที่ฝืนอยู่และเป็นเหตุผลว่าทำไมลดไม่สำเร็จสักทีวิดีโอนี้เป็นวิธีการย้ายจากทัศนคติลบมาทัศนคติบวกแบบไม่ต้องเพอร์เฟกต์ขอให้อยู่ในวงจรทัศนคติบวกประมาณ 51% ก็พอซึ่งเป็นสิ่งที่ทำคู่ไปกับการลดน้ำหนักที่ทำอยู่ได้ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนอยู่ก็ตามเราลดน้ำหนักเป็นไขมัน7 กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1 กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมา14 ปีแล้วปีนี้เราอายุ45ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนี่คือระบบพื้นฐาน Routine System ของเราที่ทำมาเป็นประจำมากกว่า14 ปีแล้วตั้งเป็นเป้าหมายพฤติกรรมได้เลย 1. กินโปรตีนอย่างต่ำ 25-30 กรัมต่อมื้อเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์และไข่รวมกันประมาณ100 กรัมหรือ1 กำปั้นของตนเองและกินได้ไม่จำกัด 2. กินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวไม่เกิน150 กรัมหรือขนมปังไม่เกิน2 แผ่นต่อมื้อ 3. กินน้ำตาลไม่เกิน24 กรัมประมาณ6 ช้อนชาต่อวัน 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและ 5. นอนให้พอมีข้อแม้อยู่อย่างเดียวคือทั้ง5ข้อนี้ต้องทำด้วยความง่ายสะดวกหรือพึงพอใจกับอะไรสักอย่างซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลและเราเองจะรู้ตัวดีที่สุดยกตัวอย่างให้ลองคิดตามเทียบไปกับชีวิตของตนเองเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อพิมพ์ละกันพิมพ์หนัก80 กิโลและไม่เคยทำสักข้อเลยเพราะเขารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้นะตอนนี้พิมพ์มีลูกเล็ก2 คนมีร้านคอฟฟี่ช็อปและทำเค้กเองด้วยมีคนช่วยดูลูกดูร้านแต่ก็ยังต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อมีเวลาทำทุกอย่างให้เสร็จล่าสุดอาม่าสามีจะเข้ามาอยู่ด้วยต้องดูแลอาม่าอีกอยู่ดีๆจะให้พิมพ์เปลี่ยนวิถีชีวิตมาบูตแคมป์ทำ5 ข้อนี้ไม่เวิร์กแน่นอนคำถามคือใน5 ข้อนี้มีอะไรที่ง่ายทำได้ในวันนี้สำหรับเราเช่นสำหรับพิมพ์คือเดิน20 นาทีที่ไหนก็ได้และกินเนื้อสัตว์หรือไข่อะไรก็ได้รวมกันให้ถึง100 กรัม1 มื้อต่อวันมื้อไหนก็ได้แค่นี้เองพอเขาทำ2 อย่างนี้ให้เช็คว่าวันนี้จบชนะดีมากเขาจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีและนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการคนที่อยากลดน้ำหนักส่วนใหญ่จะมีความไม่พึงพอใจกับร่างกายอยู่พ่ายแพ้ผิดหวังติดอยู่ในวงจรลบเราต้องการให้เขารู้สึกชนะทุกๆวันเริ่มวันนี้เลยแต่เฟิร์นเธอให้เราทำแค่นี้จะลดได้ยังไงถึงจะเป็นสิ่งที่เล็กแต่มันง่ายและรู้สึกดีเขาจะทำได้เป็นประจำลองคิดดู1 อาทิตย์ผ่านไปมันจะเริ่มกลายเป็นนิสัยใหม่เหมือนเป็นดอกเบี้ยทบต้นความหวังจะเริ่มมาและจะมีอารมณ์อยากทำเพิ่มมากขึ้นอีก8 วันผ่านไปพิมพ์เพิ่มเดินเป็น30 นาทีด้วยตัวเองคือเพิ่มขึ้น 50% อย่างง่ายดายสมมุติว่าอยากลด10 กิโลนั่นคือผลลัพธ์
พธ์ที่เราต้องการมันมีระบบที่ support ผลลัพธ์นั้นอยู่ก็คืออันนี้นั่นเองเราต้องกลายเป็นคนที่ทำแอคชั่นพวกนี้ได้สำเร็จอย่างสบายๆเป็นประจำเป็นตัวตนของเราและมันเริ่มจากการกระทำเล็กๆที่เราทำได้ในวันนี้การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการก้าวกระโดดที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแต่มาจากผลตอบแทนทบต้นของการพัฒนาเล็กๆน้อยๆเพียงวันละ 1% อันนี้เราเอามาจากหนังสือเล่มนี้ Atomic Habits พอชินสบายแล้วค่อยเพิ่ม level เหมือนเป็นเกมเช่นเพิ่มว่าวันนี้เราจะกินกาแฟใส่น้ำตาลช้อนชาเดียวพอแต่ละการกระทำที่เพิ่มเข้าไปมันก็จะมีความง่ายและรู้สึกดีอยู่เสมอถามตัวเองใน5ข้อนี้มีอะไรที่ง่ายทำได้ในวันนี้สำหรับเราและทำทีละวันทำได้มากที่สุดเท่าไหร่ตั้งเป้าหมายพฤติกรรมให้เหมือนกับการโยนลูกบอลลงตะกร้าตั้งตะกร้าให้ไกลพอที่จะตื่นเต้นหน่อยๆถ้าโยนลงแต่ไม่ไกลจนไม่มีความหวังถ้าพลาดก็ไม่เป็นไรกลับมาใหม่อาจจะตั้งไกลเกินไปคิดแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดในวันนี้และมันก็ดีพอแล้วเพราะนี่คือสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดและมันก็ดีพอแล้วเพราะมันคือสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดเราพูดได้เลยว่าการลดน้ำหนักมันง่ายกว่าที่คิดมันแค่ไม่ทันใจคนส่วนใหญ่เลยตั้งตะกร้าไกลเกินไปต้องใช้ความพยายามต้องมีวินัยฝืนทำและติดอยู่ในวงจรลบมันเลยยากหรือฉีดโอเซมปิกให้กินอะไรไม่ลงซะเลยจะได้จบกันไปแต่มันไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวตนมันจะไม่จบนะตอนเราลดน้ำหนักใช้เวลาประมาณ5เดือนเป็น5เดือนที่คุ้มและแฮปปี้มากๆแล้วเรากลายเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหารและร่างกายไปเลยการฝึกทัศนคติที่ดีนี่คือสมการจักรวาลที่ลึกๆทุกคนรู้กันอยู่แล้วความคิดดีความรู้สึกดีการกระทำดีและได้ผลลัพธ์ดีไม่มีอะไรซับซ้อนความรู้สึกเป็นสัญญาณตัวบอกว่าเรากำลังคิดบวกหรือลบตอนนี้อยู่วงจรอันไหนเพราะฉะนั้นการที่รู้สึกไม่ดีไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะมันเหมือนเป็นไฟเตือนน้ำมันจะหมดดีที่มีจะได้รู้ว่าต้องไปเติมน้ำมันก่อนที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเรามีนิสัยคิดลบอยู่เช่นไม่พึงพอใจรูปร่างตัวเองมาหลายปีแล้วเราจะไม่สามารถกระโดดไปคิดพอใจกับรูปร่างตัวเองได้ในทันทีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ข้ามคืนสิ่งที่เราพอเอื้อมถึงได้และไปในทางที่ดีขึ้นคือคิดอยากดูแลตัวเองกระดึ๊บไปนิดนึงฝึกทุกครั้งที่รู้สึกไม่ดีกับรูปร่างพอรู้ตัวปุ๊บให้รู้ว่าโอเคเรากำลังมีความคิดลบอยู่ยอมรับว่ามันคือไฟเตือนน้ำมันจะหมดไม่เป็นไรเข้าใจไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ไปเติมน้ำมันคือเปลี่ยนมาคิดว่าเราอยากดูแลตัวเองแทนหรือไปโฟกัสเรื่องอื่นที่สบายใจกว่าเลยก็ได้อันนี้เหมือนเป็นการฝึกฝนกล้ามเนื้อทัศนคติตอนแรกๆมันจะกลับไปคิดลบเหมือนเดิมเกิดขึ้นแน่นอนไม่ต้องรู้สึกแย่ที่รู้สึกไม่ดีซ้ำซ้อนเข้าไปอีกวิทยายุทธ์ที่เราใช้ฝึกฝนตัวเองก่อนกินอาหารเฮลตี้และก่อนออกกำลังกายเราบอกกับตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับเรากำลังดูแลตัวเองและเข้าใกล้รูปร่างที่เราต้องการไม่ใส่อะไรที่คับหรืออึดอัดถ้าตอนนี้กางเกงคับไปหากางเกงที่หลวมหน่อยและไม่ต้องไปชั่งน้ำหนักบ่อยไม่ตอกย้ำกับสิ่งที่เราไม่ต้องการคือเราอยากจะ move on เวลาคิดถึงร่างกายแล้วเซ็งกด reset แล้วเราจะหันมาขอบคุณหัวใจสมองปอดตับไตที่ทำงานสนับสนุนเรามาอย่างดีเลือกอวัยวะที่ทำงานได้ตามปกติสุขเหมือนจะนอกเรื่องแต่ไม่นะสิ่งที่เราโฟกัสจะเพิ่มมากขึ้นเป็นไปตามสมการจักรวาลเวลารู้สึกแย่เราจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่จะแก้ไขอะไรได้เพราะเราติดอยู่ในวงจรลบอยู่สิ่งสำคัญคือต้องออกมาก่อนหาสิ่งที่ง่ายที่จะรู้สึกดีขึ้นนิดนึงเช่นอย่างน้อยหัวใจเราก็ทำงานปกติแล้วถึงจะมีการตัดสินใจและการกระทำที่หาทางออกได้ไม่เปรียบเทียบกับใครสำคัญมากโดยเฉพาะพวก Instagram Model Social Media Influencer Retouch หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ดูดีไปหมดคือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงไม่คุยเรื่องน้ำหนักกับคนรอบตัวนอกจากจะ positive ไม่ว่าใครจะมาทักว่าเราอ้วนไม่ต้องสนใจเปลี่ยนเรื่องไม่ต้องไปอธิบายตัวเองเขาไม่รู้ว่าชีวิตเราเป็นยังไงหรือเรารู้สึกยังไงหน้าที่ของเราคืออยู่ในวงจรดูแลตัวเองโฟกัสทำวันนี้ให้ดีที่สุดและรู้สึกชนะทุกๆวันมันจะได้เพิ่มมากขึ้นพอฝึกไปเรื่อยๆระยะเวลาความคิดลบจะสั้นลงเพราะเราเริ่มทันมันระยะเวลาคิดบวกหรือพอโอเคก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะเราตั้งใจคิดเรื่องดีไว้แล้วขอแค่ 51%
ความรู้สึกแย่เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเป็น แต่เราสามารถฝึกให้ไม่อยู่ในความรู้สึกนั้นนานและกลับมารู้สึกดีขึ้นจากเดิมได้จนกลายเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อความแข็งแรงด้านความคิดความมั่นใจในตัวเองไม่ได้เป็นผลจากการที่มีรูปร่างดีแต่เป็นผลจากกระบวนการเปลี่ยนตัวตนจนกลายมาเป็นคนที่มีนิสัยรูปร่างดีมันไม่สำคัญว่าตอนนี้เรามีรูปร่างยังไงน้ำหนักเท่าไหร่สิ่งสำคัญคือเรากำลังจะกลายไปเป็นยังไงอยากมีรูปร่างแบบไหน move on มองไปข้างหน้าถ้าอยากได้ทุกแผ่นที่เราพูดไปส่งอีเมลมาหาเราลิงก์อยู่ใน description มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมออ่านทุกอันขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย